Welcome back to Bangkok Boy Channel กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่หายกันมาเวลา1 ปีหรือก็เพิ่งลง Fortnite ไปนะก็ไม่นานนะก็แค่เดือนเมษายนแล้วคือประเด็นคือว่าผมได้ไปตั้งคำถามใน Instagram เอาไว้แล้วก็คือมีคนขอมาเต็มเลยว่าเฮ้ยพี่ทำ Instagram 9 ช่องให้หน่อยเป็นรูปที่ต่อๆกันยาวแบบไม่มีที่สิ้นสุดโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยกันว่าพี่ทำยังไงมีกระบวนการความคิดอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็น่าจะแบ่งเป็น2 พาร์ทหรือว่าพาร์ทหนึ่งเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงก็มีขั้นตอนอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยปุ้งเอาแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาสอนการตั้งไฟล์กันก่อนนะครับโดยเราจะเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ New ครับจากนั้นให้เรากดที่ตัวเลขนี้นะครับเปลี่ยนเป็น3240ครับทั้ง2อันเลยนะครับจากนั้นให้เราเปลี่ยน resolution เป็น200นะครับแล้วจากนั้นเรากด create ได้เลยซึ่ง resolution 200นะครับจะเพิ่มความชัดของภาพด้วยนะครับเวลาไปโพสใน Facebook หรือว่า Instagram ก็ตาม let's go โอเคครับทุกคนจากนั้นเราจะได้สี่เหลี่ยมในขนาด3240คูณขนาด3240นะครับแล้วเราจะมาสร้างกริดกันนะครับให้เป็นช่อง9ช่องนะครับใน Instagram โดยแต่ละช่องนะครับจะมีขนาด1080คูณ1080นะครับโอเคโดยขั้นแรกเราจะเข้าไปที่ View ครับและจากนั้นให้เลื่อนลงมาข้างล่างจะเจอคำว่า New Guide Layout นะครับและจากนั้นให้เรากดเข้าไปครับเราจะเห็นคำว่า Column กับ Rows นะครับจากนั้นเราก็กดตั้ง Column เป็น3นะครับแล้วก็ Row 3นะครับแล้วอย่าลืมติ๊กคำว่า Margin ออกนะครับเพราะว่า Margin ตรงนี้นะครับคือขอบนะครับเราจำเป็นต้องเอาออกนะครับแล้วจากนั้นก็กดโอเคได้เลยโอเคนะครับก็มันจะได้ช่องสี่เหลี่ยมมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่รูปกันนะครับเป็น workflow ยาวๆให้ทุกคนได้ดูกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงแต่อาจจะเร็วนิดหน่อยนะครับไปทำรูปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนการ Export ไฟล์ใน Instagram ให้เป็น9ช่องกันนะครับโดยขั้นแรกนะครับเราจะเข้าไปที่ปุ่ม Crop ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็กดคลิกค้างเอาไว้ครับเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า Slide to นะครับจากนั้นเราจะเห็นเป็นมีดอย่างนี้นะครับโดยขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะกดเข้าไปที่ Slide Form Guide นะครับที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยแล้วจากนั้นนะครับมันจะขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ขึ้นมานะครับเอาเป็นว่าใช้ได้ครับแล้วโดยขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ไฟล์แล้วเจอคำว่า export ครับแล้วเข้าไปที่ save for web นะครับจากนั้นก็จะขึ้นหน้านี้ออกมาครับแล้วรอสักครู่นะครับหลังจากนั้นให้เราติ๊กเลือกคำว่า png 24ด้วยนะครับเพื่อคุณภาพที่ดีของภาพนะครับจากนั้นกด save ได้เลยครับจากนั้นให้เราหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟนะครับแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์อย่างง่ายๆว่า Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจำได้นะครับจากนั้นก็กดเซฟเข้าไปได้เลยครับจากนั้นนะครับเราจะได้รูปมาทั้งหมด9รูปนะครับโดยวิธีการลงอย่างง่ายๆเลยเพียงแค่ไล่ลงรูปจาก9ลงมา1นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการทำ Instagram 9 ช่องนะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มอีกช่องหนึ่งหรือว่าอีกเซตหนึ่งก็เป็น12ช่องนะครับก็จะเป็นแอดวานซ์ขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าอาจจะงงกว่าเดิมนิดหน่อยพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับปกติก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างโอเค
ถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ let's go ปุ้มโอเคครับโดยขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดปุ่ม M นะครับหรือรอยปะด้านซ้ายที่อยู่เมนูตรงนี้นะครับกดลากครับมุมซ้ายบนนะครับแล้วก็มามุมขวาล่างจากนั้นให้เราสร้าง new layer นะครับแล้วก็ไปที่ถังสีแล้วก็เลือกสีที่เรามองเห็นได้ชัดนะครับสีเหลืองหรือสีเขียวเป็นต้นนะครับเลือกไปเลยแล้วก็กดลงสีไปได้เลยครับจากนั้นให้เรากด Ctrl D นะครับโดยขั้นตอนต่อไปเราจะเลือกเลเยอร์ที่อยู่บนสุดนะครับแล้วก็กด Shift ค้างเอาไว้นะครับแล้วก็เลือกเลเยอร์ที่อยู่ล่างสุดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากดปุ่ม V นะครับหรือว่ากด Move to ที่อยู่ด้านซ้ายบนนี่นะครับจากนั้นให้กด Ctrl T ครับแล้วกด Shift ค้างเอาไว้ครับแล้วก็เราก็ดึงลงมาครับลากลงมาให้อยู่ช่องตรงกลางนะครับจากนั้นกด Enter ครับพอเรากด Enter นะครับให้เราซูมเข้าไปดูครับโดยการกด Alternate แล้วก็ Scroll Mouse ครับว่ามันตรงหรือเปล่าจากนั้นเราก็กดดึงครับดึงขึ้นไปนิดนึงดูว่ามันตรงหรือเปล่าโอเคครับถ้ามันตรงก็เป็นว่าใช้ได้ครับจากนั้นให้เรากดปิดตาครับนี่แล้วเราก็จะมีเลเยอร์ที่เราสามารถต่อไปได้อีกเรื่อยๆครับจากนั้นเราก็เอารูปมาต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับโดยการหยิบรูปออกมาปึ๊บเราก็จะต่อรูปแต่ว่าอย่าเกินช่องตรงกลางนะครับที่เราทำสีเหลืองเอาไว้แล้วก็ต่อได้ไปเรื่อยๆครับถ้าอยากจะต่อลงมาอีกก็กดเปิดตาสีเหลืองครับแล้วก็ทำแบบเดิมครับกดชิปครับเลเยอร์บนสุดแล้วก็กดเลเยอร์ล่างสุดครับกดชิปค้างไว้นะครับจากนั้นก็กด Ctrl T ครับกดชิปค้างเอาไว้แล้วก็ลากออกมาครับมันอยู่ช่องล่างให้ขอบมันตรงกันนะครับจากนั้นกด Enter ครับซูมเข้าไปดูครับว่าตรงหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่ตรงก็กดดันขึ้นไปครับโอเคครับขอบตรงแล้วก็กดปิดตาครับแล้วเราก็จะต่อไปได้เรื่อยๆแบบ non stop ประมาณนี้โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำ IG ที่ต่อกันเป็น9ช่องหรือว่าต่อกันไปไม่มีวันสิ้นสุดส่วนใครมีไอเดียอะไรก็ลองไปต่อยอดกันดูนะครับไม่ว่าจะมีคอนเซปต์อะไรหรือว่ามีทำอะไรก็แล้วแต่ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่ากด Subscribe ด้วยอย่าลืมเพราะว่าเพิ่ง 1,000 ซับขอบคุณทุกคนถ้าอยากดูคลิปอีกขอ 2,000 ซับหรือ 10,000 ก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์อะไรวะกดไลค์คลิปนี้ด้วยก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับใครอยากดูคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพราะว่าคิดไม่ออกเหมือนกันโอเคก็เจอกันคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคนบาย chasing, I'm at chasing bank.